เราก็จะสอนหลักการวิเคราะห์โดยใช้หลักแบรนด์ปิซึมเพื่อให้เขาได้หาแบรนด์ไอดีนิตี้เข้าใจแบรนด์ไอดีนิตี้ของแบรนด์ที่เขาเลือกนะคะเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะมาเปรียบเทียบว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนไทยเนี่ยรอบๆตัวเขาที่เขาสนใจเนี่ยเข้าใจแบรนด์ไอดีนิตี้เดียวกันกับที่เจ้าของแบรนด์ต้องการหรือไม่สวัสดีค่ะชื่อรองศาสตราจารย์ณัฐนีเนียมทรัพย์ค่ะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการออกแบบอุตสาหกรรมค่ะก็ขออนุญาตเกริ่นเกี่ยวกับคุณลักษณะเด่นนะคะและลักษณะเฉพาะของหลักสูตร ID จุฬาก่อนค่ะว่าเราเป็นหลักสูตรประเภทสหสาขาวิชาด้านการออกแบบนะคะซึ่งเราจะสามารถปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและสถานการณ์ของโลกนะแล้วก็เป็นหลักสูตรที่นิสิตสามารถเลือกเรียนได้ตัวเองก็จะรับผิดชอบสอนเกี่ยวกับเรื่องวิชาเกี่ยวกับ Space ทุกเรื่องสำหรับนิสิตตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 ค่ะรายวิชาแรกที่สอนนะคะชื่อรายวิชา Space Time Related Design ค่ะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่และเวลาค่ะจะประกอบด้วยหลักการออกแบบหลายๆอย่างตั้งแต่การออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้การออกแบบสภาพแวดล้อมที่เป็น Physical Space นะคะกับการออกแบบสภาพแวดล้อมที่เป็น Virtual Space ผ่านการออกแบบเรื่องเกมการออกแบบปฏิสัมพันธ์การออกแบบ Interface Design แล้วก็การออกแบบวิธีการสื่อสารต่างๆนะคะสำหรับรายวิชานี้รายวิชาที่2นะคะเป็นรายวิชาในกลุ่ม Area Focus ซึ่งนิสิตจะสามารถเลือกลงได้ตามความสนใจนะคะชื่อว่า Experience and Ambience Design ซึ่งต่อยอดจากวิชา Space Time Related Design นะคะสิ่งที่จะได้นิสิตจะได้เรียนมากขึ้นก็คือว่าเขาจะเริ่มรู้เรื่องแบรนด์กับ Businessนะคะโดยเราจะให้นิสิตเนี่ยเลือกแบรนด์ซึ่ง establish แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง global brand ก็ได้เพราะเขาจะมีแบรนด์มีข้อมูลต่างๆชัดเจนหรือเป็น local brand ก็ได้แต่ว่าเป็น local brand ที่ establish จริงๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็จะสอนหลักการวิเคราะห์โดยใช้หลักแบรนด์ปิซึมเพื่อให้เขาได้หาแบรนด์ identity เข้าใจแบรนด์ identity ของแบรนด์ที่เขาเลือกเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะมาเปรียบเทียบว่ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนไทยเนี่ยรอบๆตัวเขาที่เขาสนใจเนี่ยเข้าใจแบรนด์ Identity เดียวกันกับที่เจ้าของแบรนด์ต้องการหรือไม่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ ก็จะเกิดคำว่าแบรนด์แกปพอแบรนด์แกปก็คือว่าโอเคนี่คือปัญหาของงานออกแบบนะแบรนด์แกปเราก็จะให้ก็ฟลิปปัญหานั้นมาเป็น opportunity แล้วก็มาสร้างโจทย์การออกแบบประสบการณ์เหมือนกันเพื่อจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบรนด์นั้นนะคะให้กลุ่มเป้าหมายที่เขาเป็นคนกำหนดมาค่ะส่วนงานออกแบบที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะขออนุญาตพูดถึงงานออกแบบที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Senior Project ในปีที่4จริงๆเราก็จะจับเรื่องเทรนด์หรือว่าเรื่องความต้องการของสังคมรอบตัวอยู่แล้วล่ะในการที่จะต้องแบบเป็นตัวเริ่มต้นในการที่เด็กจะไปหาเป็นโจทย์มาทำโครงการนะคะหนึ่งในโปรเจกต์ที่อยากจะพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Sustainable Design เป็นการโครงการออกแบบประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดการอาหารสำหรับครอบครัวในการจัดการอาหารส่วนเกินเขาเรียก surplus food ซึ่งขออนุญาตอ้างอิงกรมควบคุมมลพิษนะคะเขาจะบอกว่าขยะอาหารเนี่ยมีถึง 64% นะแล้วในขยะอาหารเนี่ยในอันนี้เด็กสอนมานิสิตสอนมาว่าจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ surplus food หมายถึงเป็นอาหารที่ทานได้กับ food wasteคือเป็นอาหารที่ทานไม่ได้แล้วนะคะโครงการอันเนี้ยของตัวอย่างของนิสิตเดี๋ยวจะมีรูปโชว์เนี่ยนะก็จะเป็นการออกแบบระบบนะเป็นแอปพลิเคชันมีทั้ง Product Service System นะออกแบบผ่านตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ตัวแกดเจ็ตในการจัดการอาหารตั้งแต่วางแผนเตรียมอาหารพูดคุยเมนูกันหรือนัดกันวันนี้มาแล้วเปลี่ยนใจไม่มาแล้วนะอะไรต่างๆเนี่ยฮะจนกระทั่งเมื่ออาหารเหลือจะแชร์อาหารจะต่อยอดอาหารอย่างไรแล้วก็สุดท้ายก็คือการกำจัดขยะอาหารอย่างไรแล้วก็อีกส่วนที่สำคัญก็คือว่าเพื่อให้การออกแบบมันยั่งยืนนะก็คือว่าเขาก็จะใช้ challenge เกี่ยวกับเรื่อง food นะ gamification เข้ามาประยุกต์ในการที่ engage กับระบบนะเพื่อจะค่อยๆเพิ่ม challenge เพื่อจะปรับพฤติกรรมเพื่อให้ลดอาหารส่วนเกินให้มากที่สุดก็การออกแบบโครงการกำจัดอาหารส่วนเกินแล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่มันมีทั้ง2ส่วนทั้งปัญหาในครัวเรือนกับปัญหาขององค์กรปัญหาขององค์กรเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆเนี่ยจากที่เรารีเสิร์ชเนี่ยมันได้รับการดูแลจากองค์กรนั้นๆอยู่แล้วแต่ปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดในครัวเรือนเราจะรู้แค่เรื่องของการแยกขยะซึ่งจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องแยกขยะนะแต่มันเป็นต้นทางของการเกิดขยะอาหารนะเพราะฉะนั้นอย่างโครงการเนี้ยที่เด็ก
ทดลองเป็นโครงการต้นแบบนะคะเซอร์พัสฟู้ดเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเป็นการทำอะไรเล็กๆเพิ่มเข้าไปในฐานะนักออกแบบอุตสาหกรรมนะคะเพื่อที่จะเสริมเข้าไปแล้วมันก็สามารถเกิดผลในการที่จะลดทอนปัญหาที่เรียกว่าสังคมนะในสิ่งแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ